ดาราสาวแอบิเกลคนเก่งของพี่ๆวันนี้บุกทำเนียบรัฐสภาค่ะไปนั่งเก้าอี้นายกไหมคะยังแต่งเยอะมากเลยเหรอคะน้องเกลรู้จักนายกไหมคะไม่รู้จักค่ะเป็นคำตอบที่อาจจะช็อตฟิลท่านภริยานายกไปบ้างแต่โดยรวมแล้วก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับงานของคุณดาราสาวแอบิเกลวันนี้ค่ะซึ่งวันนี้น้องเกลของพี่ๆมาในฐานะแกร็บเกลนะคะแก๊บและนี่คือผลการปฏิบัติงานของคุณดาราสาวแอบิเกลในฐานะแกร็บเกลนะคะซึ่งไม่ทำให้ใครผิดหวังจริงๆเลยค่ะกับภารกิจวันนี้นะคะคุณแม่ส่งน้องเกลบุกทำเนียบรัฐสภาเปิดงานไทยช่วยไทยพัฒน์ของ Delivery ค่ะนี่ขอหน่อยได้เราไปขอให้ดิฉันเป็นรัฐมนตรีให้เกียรติที่สุดที่ดูไลน์แมนนะครับโดยมีซึ่งงานในครั้งนี้นะคะก็เป็นการประชาสัมพันธ์โครงการไทยช่วยไทย plus เข้าสู่ระบบ Food Delivery Platform ค่ะและประธานเปิดงานก็คือนายกลุงหนูนั่นเองนะคะทำให้ได้เจอกับแกร็บเกลของพี่ๆด้วยค่ะด้วยความน่ารักและสดใสของแกร็บเกลนะคะทำให้นายกลุงหนูต้องหยุดเติมเกลไปอีกคนนะคะมันไม่ได้เลยแล้วอะคะก่อนมันคือสร้อยพระสร้อยพระเหรอคะน้องเกลมีไหมคะไม่มีมาดูเร็วมาดูแล้วค่ะว่าเป็นรูปอะไรมีกระเป๋าอยู่ข้างหน้าด้วยนะเอาลุงอุ้มลองทดลองพลังหน่อยได้ไหมท่านนายกลุงหนูอาจจะเติมเกลไม่เต็ม100%สักเท่าไหร่เพราะว่าดาราสาวของเราไม่คุ้นนะคะก็เลยไม่ยอมให้อุ้มค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะโดยรวมแล้วทุกคนได้เติมเกลค่ะเรียกว่าได้เติมเกลกันทั้งทำเนียบรัฐสภาเลยนะคะขอบคุณมากนะครับขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักจังเลยค่ะเอากลับบ้านตั้งใจให้น้องเลยบ้างครับทุกท่านสักคนไหมคะไม่สวยเลยนะเขินเข้าเสาไปแล้วเขินไปไหนคะเป็นการเปิดโครงการไทยช่วยไทยพัฒน์ Delivery ที่น่ารักและก็สดใสมากๆค่ะซึ่งวันนี้น้องเกลมีโชว์ทำข้าวผัดให้สื่อและก็ท่านนายกได้รับชมด้วยนะคะทุกคนน่ารักมากๆทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมสุดๆไปเลยค่ะนอกจากนี้นะคะทุกคนในรัฐสภานะคะทั้งรัฐมนตรีท่านนายกภริยานายกและพี่ๆที่ทำงานในรัฐสภานะคะก็ได้เติมเกี่ยวกันแบบทั่วหน้าเลยค่ะนี่ไหมคะที่เขาเป็นภาษาอะไรคะอ๋อเป็นภาษาไทยขอปักจุหน่อยครับตอนนี้คุณจ๋าภริยาท่านนายกน่าจะโดนดาราสาวของพวกเราตกเอาซะแล้วนะคะและเหมือนจะมีดีลลับกันด้วยนะคะแต่ดีลนี้จะสำเร็จหรือเปล่าอันนี้แอบก็ไม่แน่ใจค่ะน่ารักเกินต้านจริงๆเลยล่ะค่ะใครจะอดตื่มเกลไหวใช่ไหมคะบรรยากาศเล็กน้อยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมบรรดาเจ้าหน้าที่และท่านรัฐมนตรีเติมเกลกันค่ะ